เราขออาสาทำหน้าที่ส่งต่อความดีเดินหน้าขยายพื้นที่สีขาวเพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบไปสู่ความดีงามมาร่วมเดินบนเส้นทางสีขาวกับเรา White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมงBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสถานีดะอ์วะห์ครับยามเช้าครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับก็จะพบกับข้อมูลต่างๆผ่านทางรายการนี้ครับเกี่ยวเนื่องกับวิธีการดะอ์วะห์หรือเทคนิคจากท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมถึงบรรดาซอฮาบะห์และชาวสลัฟนะครับว่ามีอะไรที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ในยุคปัจจุบันได้บ้างนะครับรวมถึงอาจารย์นอีมวงศ์เสงี่ยมนะครับผู้ที่จะมาเป็นนักวิชาการนะฮะในการที่จะอธิบายแล้วก็ให้รายละเอียดต่างๆนะครับเราเดินทางกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการดะอ์วะห์จนกระทั่งถึงสัปดาห์นี้นะครับเรามาพูดถึงสิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้กันมาตลอดระยะเวลานะครับเอามาใช้ในสื่อที่เราจะใช้ในการดะอ์วะห์ว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้จะเรียนเรื่องหลักการใช้สื่อดะอ์วะห์และประเภทของสื่ออาจารย์ครับครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตัอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียลอะซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลเลาะห์จงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ได้พูดคุยกันมานะฮะเกี่ยวกับแนวทางหรือว่ามันฮัจในการดะอ์วะห์เชิญชวนผู้คนไปสู่อัลเลาะห์โดยอาศัยหลักการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้ให้และเราก็ได้พูดคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่าหลักการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถนำเอามาปฏิบัติได้หากปราศจากซึ่งสื่อในการดะอ์วะห์หมายความว่าต้องมีสื่อช่องทางหนึ่งไม่ช่องทางหนึ่งก็ช่องทางใดนะฮะแต่เราก็ได้ทำความเข้าใจไปเบื้องต้นแล้วว่าคำว่าสื่อเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายในแบบหนึ่งสื่อนี่คืออะไรก็ได้ที่จะนำไปสู่เป้าหมายแสดงว่าเราได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วว่าข้อแตกต่างระหว่างสื่อกับเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างไรข้อแตกต่างระหว่างสื่อกับหลักสูตรหรือว่ามันฮัจเนี่ยต่างกันอย่างไรบ้างเราก็ได้พูดกันไปเบื้องต้นนะครับในวันนี้ก็คือหลักการใช้สื่อดะอ์วะห์เราจำเป็นต้องมีหลักการหลักเกณฑ์ไหมหรือว่าเราสามารถใช้ได้ทุกสื่อเลยเราบอกเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าสื่อดะอ์วะห์ทั่วไปเนี่ยที่เรากำลังแบ่งประเภทหลักๆใหญ่ๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสื่อคลาสสิกก็คือที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอานแล้วก็ในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเขาเรียกว่าดั้งเดิมว่าง่ายๆนะฮะและอีกสื่อประเภทหนึ่งเราเรียกว่าสื่อยุคสมัยใหม่หรือว่าสื่อประยุกต์นั่นเองก็ซึ่งมันเป็นหลังจากที่มนุษย์ได้มีการพัฒนาและก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายเนี่ยเหล่านี้เนี่ยจะมาช่วยในการให้มนุษย์เนี่ยใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปสู่เป้าหมายได้เนี่ยมากยิ่งขึ้นซึ่งสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางทีอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ได้เราก็ได้พูดกันไปพอสมควรแล้วนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าหลักการในการใช้สื่อเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกสื่อไหมหรือเราจะมีกฎเกณฑ์ในการพิจารณาใช้สื่ออย่างไรแน่นอนไม่ใช่ทุกสื่อที่อนุญาตที่จะใช้ได้ครับแล้วเราจะดูยังไงฮะว่าอันไหนอนุญาตไหนไม่อนุญาตครับเบื้องต้นก่อนเลยคืออย่างเช่นบางอย่างที่ไม่อนุญาตโดยชัดเจนเลยตามหลักการศาสนาโดยเข้าใจโดยตรงเลยเนี่ยก็คืออย่างเช่นการโกหกอันนี้อาจจะเป็นสื่อทำให้คนเนี่ยมาสนใจศาสนาได้ไหมได้แต่ว่าหลักการศาสนาเนี่ยไม่อนุญาตที่จะให้ใช้การโกหกเนี่ยเป็นสื่อในการดะอ์วะห์ที่เราเคยยกตัวอย่างไปแล้วว่าแม้กระทั่งหะดีษท่านนบีเนี่ยเราต้องการกุขึ้นมาเนื้อหาดีต้องการเชิญชวนผู้คนไปทำความดีแต่บอกว่าท่านนบีกล่าวทั้งที่ท่านไม่ได้กล่าวตรงนี้ถือว่าเป็นการโกหกโดยเฉพาะโกหกกับท่านนบีด้วยเนี่ยศาสนาไม่อนุญาตการหลอกลวงหมายถึงว่าหลอกให้คนมามันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะฮะสมมุติว่าเราจะให้คนมาฟังบรรยายแต่เราหลอกว่ามีของแจกแบบนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่ามันไม่ถูกต้องเช่นกันเราไม่สามารถจะใช้สื่อตรงนี้ได้เพราะคนเหตุผลที่ศาสนาไม่อนุญาตที่จะให้สื่อเหล่านี้ในการดะอ์วะห์หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่โกหกอันเนื่องจากมันทำให้หนึ่งก็คือทำให้สูญเสียความมั่นใจในตัวหลักการอิสลามในการดะอ์วะห์หมดความน่าเชื่อถือไปหมดความน่าเชื่อถือสองก็คือทำให้ศาสนาเนี่ยแปดเปื้อนหรือการดะอ์วะห์เนี่ยแปดเปื้อนกับสิ่งที่มันสกปรกใช่ไหมฮะแล้วก็สามตามมาก็คือทำให้มากกว่านั้นก็คือทำให้เราเองเนี่ยคนปฏิบัติตามสื่อใช้สื่อนั้นๆเนี่ยมีความผิดบาปไปด้วยแทนที่จะได้รับผลบุญจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับเพราะเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ได้ห้ามเอาไว้ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เราได้พูดถึงในการที่คนหนึ่งจะไปขโมยเงินของคนรวยที่ไม่ยอมจ่ายซะกาตเนี่ยแล้วเอามาให้คนจนที่เขาไม่มีสิทธิ์รับซะกาตแต่เขาไม่ได้รับเนี่ยเจตนาดีแต่วิธีการ
วิธีการไม่ถูกต้องดังนั้นที่เราบอกไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลักการดาวะของญาฮิลียะห์เนี่ยเขาจะมีว่าอัลกอยะตุตุบริรุนวะซีละห์เป้าหมายเนี่ยมันทำให้สื่อดีไปด้วยดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่คำนึงว่าใช้วิธีการไหนก็ได้วิธีการไหนก็ได้เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายที่มันถูกต้องแต่สำหรับหลักการอิสลามเนี่ยไม่ใช่นะแม้ว่าการบังคับให้คนมาสนใจอิสลามเนี่ยอาจจะเป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยมาสนใจศาสนาของอัลลอฮ์บังคับคือบังคับเลยต้องเข้ารับอิสลามอย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นกันคือบังคับมาแล้วมาชิมมาอร่อยแล้วรับอิสลามในที่สุดอันนั้นก็ไม่ได้ฮะไม่ได้เพราะอัลลอฮ์บอกว่าอย่างชัดเจนลาอิกรอฮะฟิดดีนคือไม่มีการบังคับกันในศาสนาเพราะทำไมต้องไม่บังคับเพราะความจริงแล้วเนี่ยอิสลามมีความสะอาดบริสุทธิ์อยู่แล้วมีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วมีแรงดึงดูดอยู่แล้วมีแรงดึงดูดในตัวอยู่แล้วคือเพียงพอแล้วที่คนจะใช้สติปัญญาแล้วก็รับฟังไม่จำเป็นต้องบังคับด้วยกับกำลังอันนี้เราไม่สามารถจะบังคับได้ดังนั้นในอิสลามตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยพี่น้องต่างศาสนิกอาจจะเข้าใจมองภาพที่เราถูกกล่าวหามุสลิมถูกกล่าวหาว่าบังคับใช้คนนบีบังคับให้คนใช้ความหอกคนดับในการให้คนเข้ารับอิสลามเนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริงหลักการใหญ่ของศาสนาคือลาอิกรอฮะฟิดดีนไม่มีการบังคับกันในศาสนาแสดงว่าสื่อตรงนี้เนี่ยอิสลามไม่อนุญาตที่จะให้มุสลิมนำมาใช้แม้ว่าเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมุสลิมถ้าสมมุติว่าไปปกครองใครบังคับให้เขาเข้ารับอิสลามได้อันนี้ไม่ใช่ฮะอิสลามจะให้อิสระในการที่จะทำอะไรก็ได้ตามศาสนาของเขาเนี่ยก็คงยังอยู่แบบนั้นแต่นับถือก็นับถือไปแต่ว่าการด่าวะยังคงมีอยู่หมายถึงว่าเราก็เชิญชวนเขาว่าให้มาสู่การรู้จักอัลลอฮ์แล้วก็ยกเหตุผลต่างๆมาเนี่ยซึ่งเพียงพอแล้วตรงนี้ในการที่จะทำให้เขายอมรับต่ออิสลามแวะนิดหนึ่งฮะอาจารย์พอดีเปิดประเด็นตรงนี้ไว้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานะฮะไม่บังคับในเรื่องศาสนาแต่เวลาแต่งงานต้องเข้ารับอิสลามนี่อันนี้จะอธิบายยังไงอาจารย์ไม่บังคับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นกฎสำหรับตัวมุสลิมและสังคมมุสลิมเองแล้วก็มันเป็นประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับสังคมโดยรวมด้วยกับคนที่ใช่มุสลิมเองแล้วก็ไม่ใช่มุสลิมด้วยคือหลักการอิสลามเนี่ยเบื้องต้นแล้วยังประโยชน์สำหรับมนุษยชาติไม่เพียงแค่มุสลิมเท่านั้นแต่สำหรับมนุษยชาติทั้งหมดเลยทำไมถึงไม่ให้มุสลิมแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมฮะเพราะว่าเรามีการปฏิบัติมีความเชื่อที่มันไม่ตรงกันไม่เหมือนกันอาจจะทำให้เขาลำบากแต่งงานไปแล้วเนี่ยสังคมครอบครัวเนี่ยจุดประสงค์การแต่งงานเนี่ยให้มีครอบครัวที่มีความสุขใช่ไหมครับพอแต่งงานแล้วมันไม่มีความสุขคนนี้แบบนี้คนนี้แบบนี้จะสอนลูกยังไงจะทำยังไงฮะดังนั้นอิสลามบอกว่าไม่อนุญาตนอกจากจะต้องเป็นมุสลิมคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็แต่งงานกันก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหมายถึงว่าดีกว่าการทำซินานี่แน่นอนใช่ไหมฮะแต่ถ้ามุสลิมจะแต่งงานกับเขาเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามีความหลักพื้นฐานในการเชื่อเนี่ยไม่ตรงกันก็เป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวไม่เป็นสุขแต่อิสลามไม่ต้องการแม้แต่คนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่มุสลิมในอิสลามก็ไม่ต้องการให้เขาเนี่ยเกิดความทุกข์ยากอย่างที่อบูฮัสซันอาลีอันดาวีดได้เขียนนะมาดาคอซิรอนอาลัมบินไฮตอตินมุสลิมีนโลกสูญเสียอะไรกับการที่มุสลิมตกต่ำหมายถึงว่าการที่อิสลามไม่ได้เอาความเมตตามาใช้กับคนทั่วไปเนี่ยนอกจากมุสลิมที่ได้รับความเสียหายแล้วคนอื่นก็ไม่ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันแต่จริงๆเราไม่ได้บังคับให้คนเข้ารับอิสลามเพื่อจะแต่งงานใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าศาสนาให้แต่งงานกับมุสลิมแล้วเขาอยากแต่งเป็นการเข้าใจผิดเองว่าให้บังคับเข้าแต่จริงไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับเข้าครับแต่ว่าเป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์ว่าอะไรนะฮะวะลาตันกิฮุนอะไรนะฮะมุชริกาติฮัตตายุมินนะพวกเจ้าอย่าได้แต่งงานกับบรรดาสตรีที่เป็นผู้ตั้งภาคีจนกว่าเขาจะเป็นผู้ศรัทธานะครับนั่นก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าห้ามแต่งงานกับคนที่ไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เพราะจริงๆแล้ววิถีชีวิตจะต่างกันโดยสิ้นเชิงคนที่มีหลักศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยวิถีชีวิตจะออกมาแบบหนึ่งคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์วิถีก็อีกแบบหนึ่งอันนี้อิสลามไม่บังคับต่างคนต่างเลือกวิถีและสุดท้ายเนี่ยวันกิยามะฮ์จะรับผิดชอบต่อวิถีที่ตนเองเลือกนะฮะแต่ว่าถ้าเอาวิถีมารวมกันเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะมันหลักการหลักเกณฑ์คนละเงื่อนไขกันนะครับครับอาจารย์หลักการใช้สื่อดะวะครับจริงๆอุลามะก็ได้แบ่งนะฮะว่าหลักการโดยทั่วไปเนี่ยในการใช้สื่อดาวะจริงๆมีแค่2ส่วนที่มีความสำคัญหนึ่งก็คือต้องเป็นหลักการที่ถูกต้องตามบทบัญญัติศาสนา2ก็คือเป็นหลักการที่มีความเหมาะสมกับสภาพของกลุ่มเป้าหมายแค่2ส่วนตรงนี้นะฮะหลักการโดยทั่วไปเนี่ยก็คือ1ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาคำถามคือทำไมต้องถูกต้องตามบทบัญญัติศาสนาหรือว่าคำว่าถูกต้องตามบทบัญญัติศาสนานี่คืออะไรก็คือการที่เราปฏิบัติตามสิ่งที่ศาสนาอนุญาต
จะโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตาม ไม่จำเป็นต้องโดยตรงอย่างเดียว โดยตรงก็คือมีอนุญาตมีตัวอย่างที่ถูกระบุในอัลกุรอานและก็ในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยอย่างเช่นคำพูดที่อัลลอฮ์บอกว่าว่ามันอัห์ซะนุกอลัมมินมันดะอาอิลัลลอฮ์ใครจะเป็นคนที่ดีกว่าด้านคำพูดกว่าคนที่เชิญชวนผู้คนไปสู่อัลเลาะห์แสดงว่าคำพูดเป็นสื่อในการดะอวะห์หนึ่งใช้ได้นี่ชัดเจนเลยเพราะว่ามีการอนุญาตจากอัลกุรอานหรือการเขียนนบีก็เคยเขียนเป็นสุนนะของท่านนบีเองหรือในอัลกุรอานก็มีการเขียนของนบีสุไลมานนบีท่านต่างๆใช่ไหมฮะการเขียนจดหมายหรือการคุตบะห์อันนี้ก็เป็นการปราศัยเป็นหลักการที่ชัดเจนสามารถที่จะใช้เป็นสื่อในการดะอวะห์ได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องจำกัดเฉพาะสื่อที่ถูกระบุในอัลกุรอานหรือในสุนนะเท่านั้นตราบใดที่กุรอานและสุนนะเนี่ยไม่ได้ห้ามอย่างที่เรานำเสนอไปคือเราต้องเข้าใจตัวสื่อนี้คือไม่ใช่ตัวอิบาดะห์โดยตรงแต่เป็นเครื่องมือที่ศาสนาเนี่ยเปิดกว้างเราสามารถจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ตราบใดที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเนี่ยใช้ในการรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ได้อย่างเราพูดถึงเรื่อง Facebook เนี่ยคนอื่นเขาอาจจะใช้เป็นแบบหนึ่งธุรกิจการค้าหรือเชิญชวนไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขายังมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้เลยดังนั้นเนี่ยมุสลิมน่าจะมีกรรมสิทธิ์มากกว่าเหมือนนั่งรถเมล์ไปละหมาดครับคนอื่นก็เขาใช้ภารกิจไปทำงานไปเที่ยวหรือไปฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ก็มีใช่ไหมฮะเขายังใช้สิ่งเหล่านี้ได้เลยแล้วทำไมมุสลิมเนี่ยอัลเลาะห์บอกว่าฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอาอัลเลาะห์สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยให้กับมนุษย์อำนวยความสะดวกกับพวกเขาหมายถึงพวกเจ้านี่คือบรรดาผู้ศรัทธารวมถึงมนุษยชาติด้วยแล้วทำไมมุสลิมจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้สื่อเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการปรับความเข้าใจเราได้พูดถึงแล้วว่าสื่อเหล่านี้เนี่ยตัวของมันเราไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมโดยตรงจะเป็นโทรทัศน์จะเป็นวิทยุจะเป็นโรงเรียนเป็นมหาวิทยาลัยจะเป็น Facebook จะเป็นอินเทอร์เน็ตจะเป็นโทรศัพท์จะเป็นองค์กรการกุศลเหล่านี้เนี่ยคือตัวของมันเป็นสื่อฮะอาจจะไม่มีในสมัยท่านรอซูลโดยตรงอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างว่าโทรโข่งหรือไมค์แบบนี้ฮะไม่มีในสมัยนบีไม่มีแล้วก็เป็นมติเอกฉันท์สำหรับบรรดาทุกคนใช้ได้แล้วก็ทุกที่ทุกมัสยิดเนี่ยก็จะใช้สื่อตัวนี้แล้วเราบอกว่าสื่อตัวนี้ไม่ได้มีแบบฉบับมาจากท่านนบีหรือไม่ได้มีอนุญาตโดยตรงหรือเปล่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องมีอนุญาตโดยตรงตราบใดที่ไม่ได้มีข้อห้ามนะฮะมันเหมือนกับการใช้สื่ออีกแบบหนึ่งพอดีเมื่อสักครู่นึกออกอาจจะเป็นสื่อที่ถูกต้องห้ามซึ่งเราไม่สามารถใช้ได้เช่นในการคนกาเฟสเชิญชวนเพื่อนด้วยการให้ของขวัญที่เป็นเหล้ามุสลิมเนี่ยจะเชิญชวนคนเนี่ยด้วยกับเขาชอบเหล้าให้อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันถูกห้ามโดยสื่อตัวนั้นครับถึงแม้ว่าการให้กันจะเป็นทำให้ชอบพอกันก็ตามแต่ใช่ไหมฮะแต่ให้สื่อตัวนั้นเนี่ยทำไอสิ่งที่ผูกใจเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเอาไว้ก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้ดังนั้นก็คือภาพรวมนะครับสำหรับสื่อที่เป็นที่อนุญาตเนี่ยอนุญาตทั้งถูกระบุไว้ในกุรอานและสุนนะโดยตรงหรือที่ไม่ได้ถูกระบุแต่ไม่ได้มีข้อห้ามจากกุรอานแล้วก็สุนนะเนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้ได้เช่นวิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตดาวเทียมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้แน่นอนแล้วก็บางทีมันมีจุดเด่นต่างๆเนี่ยขอพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างมาตั้งแต่อัลลอฮ์สร้างโลกนี้มาอันนี้แน่นอนหมายถึงว่าคลื่นโทรศัพท์คลื่นวิทยุอินเทอร์เน็ตต่างๆในสัญญาณต่างๆรวมถึงสิ่งถูกสร้างต่างๆจะเป็นเครื่องบินอะไรต่างๆนี้เนี่ยวัตถุดิบดั้งเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วแต่มนุษย์เนี่ยเพียงแค่มาประกอบประดิษฐ์ขึ้นมาความรู้อัลลอฮ์มนุษย์ได้ศึกษาเพิ่มเติมอย่างที่อัลลอฮ์ได้สอนกับนบีอาดัมความรู้มากมายนี่จุดเด่นของมนุษย์ใช่ไหมครับเวลามนุษย์เนี่ยมีความรู้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ไปค้นพบนี่เดี๋ยวนี้มันมีนี่นะมีคลื่นโทรศัพท์อยู่นะมนุษย์ก็ดึงเอาคลื่นโทรศัพท์มาใช้ในการสื่อสารมีอินเทอร์เน็ตอยู่นะถามว่าคลื่นเหล่านี้มีในยุคสมัยเราอย่างเดียวหรือเปล่ามันมีอยู่ในธรรมชาติที่เราทรงสร้างมาแล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วสนามแม่เหล็กไฟฟ้าครับมนุษย์มาค้นพบมนุษย์ค้นพบก็กลายเป็นความรู้แล้วถามว่าไอ้ความรู้นี่มันจะผิดได้อย่างไรในเมื่อมนุษย์มาค้นพบความรู้ของใครความรู้ของอัลเลาะห์แล้วว่าเป็นความรู้หมวด1หมวดที่3เป็นคอลกุลลอฮ์ความรู้ของการสร้างของอัลเลาะห์แสดงว่ามนุษย์มีไม่ใช่ไปสร้างอะไรใหม่มาประดิษฐ์แค่ประดิษฐ์และไปค้นพบความรู้ของอัลเลาะห์เนี่ยแล้วเอามาใช้และคำถามคือถ้าหากว่ามนุษย์คนอื่นทั่วไปไม่ใช่มุสลิมสามารถจะเอาความรู้เหล่านี้เอามาใช้ได้เป็นความรู้ของอัลลอฮ์เขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นความรู้ของอัลลอฮ์แต่แน่นอนเขาเอามาใช้แล้วจะเป็นกิจกรรมใดก็ตามแต่แล้วทำไมมุสลิมหน้า
ที่จะมีกรรมสิทธิ์มากกว่า ในการที่ใช้ความรู้ของอัลลอฮ์เนี่ย ไปในทาง เชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นนี่ก็คือในส่วนแรกคือหลักการที่ถูกต้อง หลักการที่ถูกต้องมีบัญญัติตามหลักการศาสนาสองก็คือมีความเหมาะสม ยังไงฮะอันนี้มีความเหมาะสมก็คืออันนี้ดูตามกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายแบบนี้เนี่ยควรที่จะใช้สื่ออย่างไรบ้างเช่นเอาอาจจะเจอเด็กๆใช่ไหมฮะอาจารย์แล้วก็เป็นเยาวชนวัยรุ่น ถ้าเราใช้จดหมายแบบใส่ประกาศไปรษณียบัตรอย่างเงี้ยคงไม่ถึงพวกเขาให้ใช้อีเมลหรือใช้ Facebook ประมาณนี้ใช่ไหมฮะใช่ฮะการนี้ก็คือดูตามกลุ่มเป้าหมายว่าเขาเนี่ยจะเหมาะสมกับอะไรมากที่สุดหรือบางทีบางทีด้านความเหมาะสมบางทีคือด้านความเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้เลยอย่างเช่น เราไปกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะไม่รู้หนังสือเลยและเราไปใช้สื่อหนังสือในการด่าวะก็อาจจะไม่มีประโยชน์อ่านไม่ออกเลยอันนี้แต่อาจจะยุคสมัยนี้อาจจะน้อยแล้วใช่ไหมฮะแต่ดังนั้นก็คือเราสมมติว่ากลุ่มหนึ่งที่เขาเล่นทาง Facebook หรืออินเทอร์เน็ตไม่เป็นเลยถ้าเราไปใช้สื่อนี้ก็คือมันไม่ถึงแน่นอนหรือภาษาก็เช่นกันเช่นพี่น้อง3จังหวัดเงี้ยเวลาสนทนาต้องเป็นภาษามลายูครับภาษามลายูอาจจะให้ความรู้สึกลึกซึ้งเนี่ยมากกว่านะฮะดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่กลุ่มเป้าหมายว่าเรากำลังสื่อสารกับใครกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันเหมาะอะไรบางทีบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเหมาะกับสื่อหลายๆสื่อก็ได้ครับอาจจะเขาเรียกว่าใช้ร่วมกันเนี่ยก็ได้เหมือนกันอันไหนอาจจะมากกว่าอันไหนอาจจะน้อยกว่าที่เรานำเสนอไปบ้างแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะนำเสนอเพิ่มเติมนะฮะว่าบางสื่อเนี่ยมีจุดเด่นด้านมวลชนเยอะอย่างเนี้ยสื่อโทรทัศน์เนี่ยดาวเทียมมีจุดเด่นด้านมวลชนฟังเนี่ยเยอะมากครับแต่อาจจะไม่มีในลักษณะการสื่อสารส่วนตัวไม่มีความรู้สึกใกล้ชิดไม่มีความรู้สึกใกล้ชิดไม่มีการถามแบบลึกซึ้งได้มุมกว้างแต่ไม่ได้มุมลึกลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นของสื่อเนี่ยแตกต่างกันไปดังนั้นเนี่ยสังคมหรือว่าการด่าวะโดยใช้สื่อเหล่านี้เนี่ยสมควรที่จะคำนึงถึงความเหมาะสมว่ากลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเหมาะสมที่จะใช้สื่ออะไรนะครับนั่นก็คือจบและในส่วนของหลักการใช้สื่อในการด่าวะครับผมเนื้อหาต่างๆนะฮะที่นำเสนออยู่พี่น้องถ้าเป็นไปได้พี่น้องจดบันทึกไว้นะครับเพื่อที่จะได้บางทีสิ่งที่ผมนั่งคุยกับอาจารย์นอีมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของวิชาการทางด้านหลักการศาสนาอย่างเดียวมันมีเรื่องจิตวิทยามันมีเรื่องเทคนิคนะฮะที่เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับถ้าจดเอาไว้เนี่ยแล้วก็มานั่งพูดคุยโดยเฉพาะมุรับบีเนี่ยคนที่เป็นอาจารย์หรือเป็นนักอบรมหรือเป็นคุณครูเนี่ยอันนี้น่าจะได้ประโยชน์เยอะนะครับแวะนิดนึงอาจารย์หนังสือต่างๆรายละเอียดต่างๆที่อาจารย์พูดคุยมันอยู่ในหนังสือสถานีดาวะด้วยสถานีดาวะนะครับก็อยากที่ให้พี่น้องนี่คือประชาสัมพันธ์ขายหนังสือด้วยนะครับพูดตรงๆแต่ว่าเราเห็นว่าเป็นหนังสือที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะฮะอาจจะคือมีเนื้อหาที่เรานำเสนอในทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนแรกของรายการจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็เกือบที่จะจบหนังสือนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดเท่าไหร่นักพี่น้องอาจจะได้ตัวอย่างไม่เยอะขนาดนี้ตัวอย่างไม่ได้เยอะมากนี่ผมก็มีการอธิบายเพิ่มเติมรวมถึงจากที่ได้เรียนได้ศึกษามาก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับคือจริงๆถ้าตัวอย่างเยอะในหนังสือจะหนากว่านี้ด้วยนะครับแต่นี้ก็ทำดีละ325 หน้า350 หน้านะครับก็อ่านวันละหน้าใน1 ปีครบพอดีอินชาอัลลอฮ์ใช่จะ300 วันนะฮะก็อยากที่จะให้ได้มีการศึกษาร่วมกันนะฮะโดยเฉพาะที่เรานำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการในการด่าวะเราจะนำเสนอประเภทของการด่าวะประเภทของสื่อการด่าวะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะอยากที่จะนำเสนอกับพี่น้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยแทบทุกอาชีพว่าได้ด่าวะได้หมดสามารถมีส่วนร่วมได้อาจจะไม่โดยตรงอาจจะไม่ต้องเป็นคนสร้างใหม่อาจจะเป็นคนไปร่วมอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันเราจะมาดูว่าประเภทของสื่อนี่เยอะแยะมากมายที่อุลามะเขาแบ่งเอาไว้เราจะได้เห็นภาพว่ามองภาพว่าเมืองไทยเราเนี่ยการทำแล้วมีหลากหลายสื่อมากเปิดกว้างมากและทำให้เราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเรากำลังเป็นส่วนหนึ่งของการด่าวะในสังคมเมืองไทยเราอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่เป็นส่วนหนึ่งและเราจะเห็นว่าส่วนเราเนี่ยมีความสำคัญและพี่น้องของเราก็มีความสำคัญในการด่าวะในแต่ละส่วนเช่นกันใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็คือมองภาพรวมเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกความเป็นญะมาอะห์เนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าด้วยพี่น้องของเราก็มีคุณค่าไม่ใช่ว่าคือไม่ใช่ว่าเราทำได้อย่างเดียวไม่ทำได้อย่างเดียวคือมองไม่ใช่ว่าเราจะด้อยกว่าคนอื่นอันนี้ก็ไม่ใช่หรือว่าเราจะเด่นกว่าคนอื่นก็ไม่ใช่แต่ว่าในมุมที่ว่าเราดีมีส่วนที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องของเราก็มีส่วนที่ดี
ใครมีจุดเด่นในส่วนไหนเนี่ยตอนนี้เราจะลองนำเสนอว่า ครับ สื่อในการดะวะห์ต่างๆเนี่ยมีประเภทต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างอินชาอัลลอฮ์นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงใกล้หมดเวลาหรือยังครับรู้สึกว่าจะได้เวลาพักเบรกในช่วงแรกแล้วใช่ไหมฮะอีก5 นาที 5 นาที ใช่ไหมครับอาจารย์เข้าก่อนสัก 2-3 ข้อก็ได้ ครับผมการแบ่งประเภทของสื่อเนี่ยก็อุลามะก็ได้แบ่งเป็นหลายแบบนะครับแบ่งกันแบบแบ่งแบบแรกก็คือ แบ่งประเภทสื่อดั้งเดิมกับสื่อสมัยใหม่ ที่เราได้นำเสนอไปนะฮะสื่อดั้งเดิมก็คือสื่อที่ถูกระบุที่เราได้กล่าวไปแล้ว ในอัลกุรอานและในซุนนะห์ส่วนสื่อสมัยใหม่ก็คือสื่อที่ไม่เคยปรากฏในกุรอานแล้วก็ซุนนะห์มาก่อน ครับ แต่สามารถที่จะนำมาใช้ได้จะมาพูดถึงนะฮะการแบ่งประเภทที่ 2 คือการแบ่งแบบสื่อเราเรียกว่าสื่อโดยตรงกับสื่อโดยอ้อม สื่อโดยตรงก็อย่างเช่นคำพูดการสนทนาการคุตบะห์เนี่ยคือการสื่อสารโดยตรงเลยใช่ไหมฮะส่วนสื่อโดยอ้อมหรือไม่ใช่โดยตรงก็คือการส่งจดหมายหรือว่าทางวิทยุหรือว่าการเขียนหนังสืออะไรลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสื่อโดยอ้อม คือไม่ถึงตัวตลาดโดยตรง ครับไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้ กัน บอกอาจารย์นอิมโดยตรง ครับ แต่เขียนหนังสือนะอาจารย์นอิมก็ได้คนอื่น ค ก็ รับ ได้ด้วย อาจจะส่งจดหมายไป อาจจะทางวิทยุอาจจะทาง ครับ โทรทัศน์จะทางหนังสือเนี่ยเหล่านี้ก็คือเขาเรียกว่าสื่อโดยอ้อม ที่สามารถจะแบ่งได้เช่นกัน ครับ นะครับแล้วก็มีการแบ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือ สื่อสารส่วนตัว ครับ กับสื่อสารมวลชน หมายถึงว่าส่วนตัวก็คือการที่เราเนี่ยตักเตือนที่ดีกับคนเป็นลูกเราหลานเราเป็นใครเนี่ยโดยตรงเพื่อนของเราเนี่ยพูดคุยโดยตรงเลย ครับ นะฮะหรือเป็นการโต้เถียงโดยตรงก็ถือเป็นสื่อเช่นกันนะฮะหรือจะเป็นสื่อเขาเรียกว่าสื่อสารมวลชนที่เราบอกก็คือการคุตบะห์การวิทยุต่างๆ คือหนังสือพิมพ์เนี่ยสื่อสารกับคนจำนวนมาก อันนี้คือการแบ่งตามจำนวนใช่ไหมครับพิจารณาตามจำนวน ครับ แล้วก็ยังมีสื่อที่แบ่งเป็นสื่อแบบรูปธรรมแล้วก็นามธรรม อืม สื่อรูปธรรมอย่างเช่นรูปธรรมที่มันเห็นสามารถจับต้องได้ก็คือเครื่องขยายเสียงอย่างเช่นสื่อภาพบันทึกต่างๆโทรทัศน์ทีวีเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้รูปธรรมส่วนนามธรรมก็คือ เช่นการเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นสื่อเหมือนกันในการเล่าว่าการอดทนการมีความสุขุมการอภัยเนี่ย ตัว ก็ อย่าง เป็นสื่ออแต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ อืม ครับ ครับแบ่งหลายประเภทเลยนะฮะอาจารย์ ครับ แต่มันจะคาบเกี่ยวกันไหม มันก็อาจใช่ฮะก็คือแต่ละประเภทสมมติว่าเรามีสื่อทั้งหมดเนี่ยเราจะบอกชนิดของสื่อทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยถ้าเราจะมาแบ่งหมวดเนี่ยมันก็แบ่งทุกอันเนี่ยทุกการแบ่งเนี่ยก็จะมีของแต่ละส่วนเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ได้นะฮะหมายถึงว่าที่อุลามะเขาแบ่งมาเนี่ยทำให้เราเห็นว่าสื่อแบบนี้มันเป็นสื่ออะไรให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง ครับ นะเราจะมาดูสื่อทีละประเภทมีอะไรบ้างนะ ครั ฮะ บ เช่นการคุตบะห์อันนี้เราก็ได้กล่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแสดงว่านี่เป็นสื่อสำคัญเช่นหนึ่งเราจะมาพูดโดยตรงเลยสำหรับการคุตบะห์ว่าจุดเด่นของการคุตบะห์เนี่ยมีอะไรบ้าง เราได้เกริ่นไปพอสมควรแล้วว่าคุตบะห์เนี่ยคือเป็นสื่อที่เราสามารถโน้มน้าวให้คนเนี่ยได้รับฟัง เพราะคนอยู่มีความพร้อมสภาพความพร้อมอย่างมากในการที่จะฟังใช่ไหมฮะห้ามพูดห้ามคุยต้องเตรียมตัวมาอย่างดีจิตใจมีความเบิกบานใช่ไหมฮะนั่นก็คือจุดเด่นของสื่อในการคุตบะห์หรือว่าการปราศัย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย ครับ เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะ ปั ปัจจุบันนี้เนี่ยการปราศัยเราเห็นแล้วว่ามี ดึง อิท คน ธิพลขนาดไหนมากเลย ภาษานี่เป็นสื่อผสมโดยปลาใสบนโทรทัศน์อย่างเงี้ย อ๋อใช่ มันก็จะได้ทั้งมันประกอบหลายอย่าง นั่นแหละ เรื่อง ครับ จิตวิทยาเรื่องความชอบ เรื่องนำในสิ่งที่มีความสัมผัสเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับมา ครับ ผสมอยู่กับการปราศัยครั้งหนึ่งมันก็จะดึงคนได้เยอะ ครับคือสามารถที่จะ ที่คุณอัมซาบอกคือมี 2 อย่างใช่ไหม ครับ คือกับคนมวลชนจริงเนี่ยก็มี คุตบะห์ แล้วก็ ในทีวี การปราศัยนะฮะแล้วก็ส่งไปสู่คนข้างนอกอีกก็เช่นกันไปถึงคนที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับชมได้ ครับ แต่แน่นอนความรู้สึกเนี่ยจะไม่เหมือน กับคนที่นั่งอยู่ คนที่อยู่ ในบริเวณ ความรู้สึกร่วมเนี่ยจะมากกว่าใช่ไหมฮะดังนั้นนี่ก็คือเราก็เห็นตัวอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในบ้านเราใช่ไหมฮะ ครับ ก็มีสื่อลักษณะนี้การตักเตือนที่ดีก็ถือเป็นสื่อเช่นกัน อืม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็เคยนำเสนอไปแล้วเรื่องการตักเตือนที่ดีนะฮะการสอน อืม ก็เป็นสื่อในการดะวะห์หรือการบรรยายเนี่ย ครับ อันหนึงนี่ก็คืออาจจะสื่อแตกต่างจากคุตบะห์หน่อยหนึ่งการปราศัย การสอน บ การ ร บ ร ร ยาร กาศ ยาย การเตรียมพร้อมของคนใช่ไหมฮะ การเตรียมพร้อมของคนและเขาเรียก ข้อ ว่า ห้าม ข้อห้ามการโต้ตอบเนี่ยสามารถที่จะโต้ตอบได้เพราะการบรรยายการสอนแน่นอนจำนวนของคนเนี่ยไม่เหมือนกับการคุตบะห์ที่มีจำนวนมาก เราสามารถที่จะโต้ตอบมีการพูดคุยกันได้ดังนั้นจุดเด่นของการเรียนการสอนเนี่ยเราถือว่าเป็นสื่อหนึ่งเหมือนกันในการดะวะห์เชิญชวนผู้คนไปสู่อัลเลาะห์แม้แต่การสัมมนา ครับ ก็เป็นสื่อเหมือนกัน ในการดะวะห์การประชุมเนี่ยการสัมมนาเนี่ยก็คือการเอาคนมาหลาย ๆ คนแล้วก็มา
คุยกันประเด็นหนึ่งประเด็นใด แล้วก็ตกผลึกมาจะได้ข้อสรุปหรือไม่ได้ข้อสรุปก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยคือถ้าหัวข้อที่เราต้องการจะสัมมนาในหัวข้อที่สำคัญในชีวิตของมุสลิมเนี่ยมันจะช่วยอย่างน้อยตัวเราเองเนี่ยไปค้นคว้ามันได้ส่วนตัวและกระตุ้นตัวเองและเราจะยังได้เห็นมุมมองของบุคคลอื่นๆที่เข้าไปค้นคว้าเหมือนกับเราเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งจากการดะอ์วะห์เช่นกันเพราะบางทีการที่เราให้คนหนึ่งอย่างการฮาละกอฮ์เนี่ยเป็นสื่อหนึ่งเช่นกันอาจจะเป็นเล็กๆของการสัมมนาแล้วกำหนดหัวข้อกำหนดประเด็นมาคนนี้ไปหาคนนี้ไปหามาคือบางทีเราจะไปดะอ์วะห์ยังไงว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้นะเราไม่ได้พูดโดยตรงแต่เรากำหนดมาว่าเรื่องนี้ความรักในอิสลามไปหาข้อมูลแล้วกลับ ไปหาข้อมูลมาแล้วคือข้อมูลมันต้องถูกต้องใช่ไหมฮะพอมานำเสนอเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เขาอาจจะมีปัญหาตรงนี้อยู่เขานำเสนอส่วนที่เป็นปัญหาของตัวเองหมายถึงว่าเขาเนี่ยอย่างน้อยเขายอมรับแล้วว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขดังนั้นเนี่ยเป็นสื่อไม่ใช่ดะอ์วะห์โดยตรงไม่ใช่บอกคุณทำผิดแบบนี้นะอาจจะมีสื่ออีกอย่างหนึ่งแต่การที่เขาให้เขาไปหาเองแล้วมาพูดคุยเหมือนกับเป็นการสัมมนากันเนี่ยเขาได้ค้นพบตัวเองว่าเขาพลาดอะไรแล้ววิธีแก้คืออะไรครับผมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับกับช่วงแรกของรายการสถานีดะอ์วะห์นะครับเราค้างกันอยู่ในประเภทต่างๆของสื่อนะครับซึ่งคุยไปเรื่องคุตบะห์เรื่องการปราศัยนะครับยังมีประเภทต่างๆของสื่ออีกหลายอย่างนะฮะแล้วมาพูดถึงจุดแข็งจุดอ่อนของสื่อต่างๆกันในช่วงที่2ของรายการสถานีดะอ์วะห์ครับพักสักครู่หนึ่งครับเราขออาสาทำหน้าที่ส่งต่อความดีเดินหน้าขยายพื้นที่สีขาวเพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบไปสู่ความดีงามมาร่วมเดินบนเส้นทางสีขาวกับเรา White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง